สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพฤหัสที่21มิถุนายนนะครับ2561นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งพิเศษนะครับว่าเราจะพาน้องนานี่ไปบินไฟแรกนะครับไฟแรกของน้องนานี่นะครับตอนนี้น้องนานี่4 เดือนกับอีก9 วันนะครับ9 วัน4 เดือนกับ9 วันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องนานี่พร้อมหรือยังนะครับครับขณะนี้ก็เวลา6:40นะครับเรามีบินไฟล์8:40นะครับเราจะต้องปลุกน้องนานี่แล้วแต่เราดูแล้วยังหลับสบายอยู่นะครับเราจะอุ้มไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีกำหนดการออกจากบ้าน7 โมงนะครับก็อีกประมาณ20 นาทีเดี๋ยวเราจะอุ้มไปทั้งอย่างนี้นะครับตอนนี้ปล่อยให้นอนก่อนนะครับสบายนะครับแก้มยุ้ยเลยนอนหลับสบายนะครับตอนนี้ก็7 โมงนะครับหน้าตาก็อย่างนี้นะฮะเป็นไงลูกงงอยู่อ่ะงงอยู่อ่ะคะGood morning ค่ะเราอยู่ไหนกันคะเราอยู่ดอนเมืองนะเราบินกันนะไปอันนี้สนใจอะไรอยู่ไหนดูเสื้อหนูดิเปิดเสื้อหนูดิจะแหวนไหมเนี่ยนี่แหวนนี่เห็นแล้วตอนนี้เราเทคออฟมาได้10 นาทีแล้วนะครับหนูก็ไม่ถูกกินนมนะคะแบบบ้านเลยไปไหนกันท่านบินสนุกไหมคะแล้วนะคะมา ATR 72นะคะเป็นไงบ้างหนูนั่งเครื่องบินครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ